วัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน Hi guys อ่าเจอกันวันนี้ก็ซันเดย์แล้วนะคะอ่าเป็นไงคะฟังเรื่องแรกที่พี่ติ๋มเล่าให้ฟังน้องๆชอบกันไหมคะก็เรื่องนั้นก็เป็นอุทาหรณ์เนาะให้สำหรับคนที่ว่าอ่าไม่มีพี่น้องหรือว่าพี่น้องอยู่ไกลและไม่ได้ติดต่อกันซึ่งหวังว่าอ่า เรื่องนี้คงเป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคนนะคะที่ว่ามีพี่น้องมาอยู่ต่างประเทศก็ช่วยๆกันติดต่อกันไว้นะคะหรือไม่งั้นก็ถามเขาคนที่เขาสนิทด้วยคือใครเพราะว่าพี่ติ๋มทำอย่างนั้นกับน้องสาวค่ะน้องพี่ติ๋มจะถามเลยว่าคนที่สนิทด้วยมีใครบ้างขอนัมเบอร์ไว้เลยเพราะว่าเราอยู่ห่างไกลกันเวลาอะไรเกิดขึ้นเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะวันนี้พี่ติ๋มมีเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวพี่ติ๋มมากๆเลยค่ะซึ่งบอกว่าเป็นเรื่องที่เศร้าที่จริงเรื่องนี้มันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นเรื่องนี้ประมาณ10 ปีที่แล้วนะคะเพราะว่าพี่ติ๋มไม่ได้เจอพี่คนนั้นมา10 ปีแล้วพี่คนนี้ก็เคยแต่งงานสามีคนแรกแกเป็นเด็กหนุ่มที่อายุน้อยกว่าแกประมาณเกือบ20 ปีก็แต่งงานกันได้ประมาณ10 ปีผลสุดท้ายก็หย่ากันเพราะว่าผู้ชายไปชอบผู้หญิงคนใหม่ที่ว่าทำงานด้วยกันเขาก็เลิกลากันไปหลังจากนั้นมาพี่ติ๋มก็ได้ข่าวแกว่าแกแต่งงานใหม่เราก็เคยเจอสามีแกแต่เราก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่จนกระทั่งแกบอกว่าแกรีไทร์แล้วแหละแกปลดเกษียณแกจะกลับไปอยู่เมืองไทยกับแฟนซึ่งเราก็ไปหาแกที่บ้านก็พูดคุยกันก็โอเคนะพี่งั้นก็โชคดีอะไรอย่างนี้แล้วก็ดูว่าสามีจะรักแกมากนะคะรู้สึกว่าทั้งรักทั้งหลงซึ่งเราก็ไม่คิดว่าผู้ชายที่เราคิดว่ารักเราหลงเราจะกลับกลายเป็นอื่นไปได้ซึ่งแกก็ไปเมืองไทยแกก็ไปอยู่เป็นปีแล้วก็ให้กลับมานะคะซึ่งแกก็มีเพื่อนคนไทยที่เขาก็ไปเมืองไทยกับสามีเหมือนกันแล้วเขาก็เลยเจอกันบ่อยครั้งคุยกันอะไรพอกลับมาเมืองไทยก็ไปพร้อมกันกลับมาเมืองนอกก็มาพร้อมกันอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็เวลากลับมาเมืองนอกเขาก็คบกันซึ่งพี่ติ๋มก็เลยไม่ค่อยจะได้เจอแกเท่าไหร่เราก็เลยห่างตัวออกมาหน่อยจนกระทั่งมีมาวันหนึ่งเราได้ข่าวแกว่าแกจะหย่ากับสามีซึ่งเราก็เลยไปหาแกที่บ้านเพราะตอนนั้นแกยังอยู่กับสามีอยู่ก็เลยแวะไปหาว่าพี่เป็นไงเรื่องเป็นไงมาไงหนูได้ยินข่าวแกก็เลยเล่าให้ฟังแกบอกว่าตอนไปอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยสามีแกก็ทำตัวแบบว่าเปิดหนังลามกให้หลานแกดูซึ่งเราเองก็ไม่ทราบว่าอันนี้เราได้ยินแต่จากปากแกนะคะซึ่งต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าพี่ผู้หญิงคนนี้บางครั้งแกพูดเราจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องบางทีพี่ติ๋มงงมากที่แกพูดที่แกเล่าอะไรให้ฟังคือว่าไม่รู้ค่ะแกเป็นคนพูดเหมือนนู้นยิ้มยิ้มยิ้มเสียงในปากนี้เราก็ไม่ค่อยเข้าใจซึ่งจะเข้าใจแกเนี่ยยากมากแต่ก็เรื่องราวก็คือว่าแกบอกว่าสามีแกนะทำตัวไม่ดีเลยที่กลับไปอยู่เมืองไทยนั่งที่นี่ฝุ่นเยอะจริงๆนะนี่ฝุ่นเฟอร์นิเจอร์นั่งไปนั่งมามองเห็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะน้องทนไม่ได้ขอแป๊บกลับมาแล้วค่ะขอโทษทีค่ะคือว่าทนไม่ได้มันเห็นฝุ่นเกาะก็เลยต้องนั่งไปนั่งมาทนไม่ไหวจริงๆค่ะก็เลยต้องทำสักหน่อยเอาละค่ะก็กลับมาที่เรื่องแกเราก็เลยถามแกก็เล่าให้ฟังว่าสามีแกทำตัวไม่น่ารักซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าสาเหตุสามีแกเป็นแบบนี้เพราะมีคนแนะนำผู้หญิงให้แกซึ่งเราก็มารู้ตอนที่ว่าแกหย่ากันเสร็จเรียบร้อยและพี่คนนั้นแกก็รู้ทีหลังจากแกหย่าแล้วซึ่งก็น่าเศร้านะเพื่อนๆที่ว่าเป็นเพื่อนกันไม่น่าทำกันอย่างนี้เลยมาทีนี้จู่ๆแล้วได้ยินจู่ๆแกก็โทรมาหาเราก็บอกว่าติ๋มเนี่ยพี่จะโดนตำรวจจับเราก็เลยถามว่าพี่เป็นเพราะอะไรสาเหตุอะไรแกว่าแกทะเลาะกับสามีสามีตีแกบอกงี้แล้วแกก็ตีสามีคืนซึ่งตอนที่แกตีสามีนะมันก็มีรอยนะคะน้องๆซึ่งตอนที่สามีตีแกนะและพอแกรู้ว่าตำรวจจะมาแกไปอาบน้ำก็เลยกลายเป็นว่าแกไม่มีหลักฐานอะไรในตัวแก
อันนี้คือพี่เขาเล่าให้ฟังนะคะ คือเราก็ฟังไปตามที่แกเล่าพอตำรวจมาตำรวจเขาเลยต้องจับแกเพราะอีกอย่างหนึ่งพี่คนนี้ถึงแกจะมาอยู่เมืองนอกนานก็จริงแต่เขาไม่เคยได้เรียนหนังสืออันที่สองคือแกพูดภาษาอังกฤษจะไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ค่ะก็เลยอาจจะเป็นอุปสรรคสาเหตุที่ว่าแกคุยกับตำรวจหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะซึ่งผลสุดท้ายแกก็เราก็เลยเจอแกอีกวันหนึ่งต่อมาเราก็เลยเจอแกอีกเพราะว่ามันกำลังอยู่ในช่วงที่ว่าอะไรกำลังมีทนายอะไรกันทำนองนี้ค่ะเราก็เลยถามแกครั้งแรกแล้วว่าเราจะช่วยแกนะเพราะว่าแกบอกว่าติ๋มช่วยพี่หน่อยเราก็เลยว่าจะช่วยเราก็เลยไปเล่าให้สามีฟังสามีก็เลยบอกว่าเราว่าอย่าไปยุ่งเพราะว่าถ้าทุกอย่างที่เราได้ยินมาไม่รู้ว่าจริงที่แกพูดมาจริงหรือเปล่าคือว่าเราไม่รู้เรื่องจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยเราก็เลยไม่ได้ช่วยผลสุดท้ายปรากฏว่าพอขึ้นศาลจริงๆพี่แกโดนจับ1 ปีซึ่งเรื่องของแกนี่ไม่สมควรที่จะโดนเลยแต่ก็แกก็โดนจับนะแต่แกก็ออกแล้วแหละป่านนี้ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าพี่คนนี้ตอนนี้ยังอยู่ที่เมืองนอกหรือว่าถูกโดนเขาส่งกลับเมืองไทยเราก็ไม่รู้เลยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้พี่ติ๋มเล่าให้ฟังคือว่ามันเศร้าตรงที่ว่าเรื่องอย่างนี้ไม่น่าเกิดเรื่องที่ไม่สมควรเกิดไม่น่าจะเกิดและแกไม่น่าจะติดคุกเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่องบางครั้งการที่เราพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นมันก็เป็นภัยต่อเรานะคะน้องๆถ้าเราถึงเราจะพูดไม่อย่างพี่ติ๋มมาอยู่เมืองนอก1984มันก็เราโตแล้วเพราะฉะนั้นการพูดภาษาอังกฤษสำเนียงเรายังเป็นแข็งเพราะว่าลิ้นเราไม่อ่อนเหมือนเด็กที่มาโตที่นี่หรือเกิดที่นี่ซึ่งถึงเราจะพูดไม่เก่งแต่เราอ่านออกเขียนได้บางครั้งเป็นบางคำที่พี่ติ๋มคุยกับสามีบางครั้งแกไม่เข้าใจพี่ติ๋มยังต้องเขียนให้แกดูแล้วว่าคำนี้ที่ฉันพยายามจะพูดให้เธอฟังบางครั้งเราต้องทำอย่างนี้ค่ะแต่ทีนี้พี่คนนี้แกไม่เป็นอะไรสักอย่างมันก็เป็นอุปสรรคอยู่นะคะน้องๆซึ่งเราก็ไม่รู้จะโทษใครเนาะและอีกอย่างเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะจริงๆเหตุการณ์จริงๆมันเกิดขึ้นยังไงมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นคือว่าฟังแกพูดเอาตรงๆว่าแกพูดไม่รู้เรื่องจริงฟังแกไม่เข้าใจจริงๆถามแกไม่รู้กี่รอบว่าพี่ลองเล่าให้ฟังใหม่สิและแต่ละรอบที่แกเล่าให้ฟังมันก็ไม่ค่อยจะเหมือนกันคือเราก็เลยโอ๊ยไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วเพราะว่าเราก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งในเรื่องกฎหมายเนาะเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นถึงเราจะช่วยได้เราก็แค่พูดเราก็ต้องพูดตามที่แกเล่าให้ฟังซึ่งความจริงไม่จริงก็อยู่กับแกแล้วก็พูดตามที่แกเล่าเพราะฉะนั้นสามีบอกว่าอย่าไปยุ่งให้ปล่อยไปก็น่าเศร้านะคะเพื่อนๆเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นกับคนที่ว่าใกล้ตัวแต่เราช่วยอะไรไม่ได้เรื่องนี้น่ะก็ไม่สมควรติดเนาะแกก็โดนติดคุกไปแต่ก็น่าสงสารแกนะน้องเพราะว่าพี่คนนี้แกสวยแล้วก็สูงหน้าตาดีมากเป็นคนไทยที่สวยมากค่ะและแกก็มีผู้ชายมาชอบแกมากจริงๆค่ะแต่อย่างว่าละคนเราเนาะบางทีเวรกรรมหรือไม่งั้นก็บุญวาสนาเนาะใครทำบุญมาได้ดีก็ดีไปมันก็แล้วแต่เวรกรรมคนซึ่งพี่ติ๋มก็เชื่อว่าอย่างนี้นะคะซึ่งทำให้พี่ติ๋มมามองดูตัวเองว่าโชคดีจริงๆที่ได้สามีดีมากๆเลยค่ะคุณสามีนางดีมากจริงๆนางเทคแคร์ทุกอย่างไม่ทั้งตะวินนางจะจัดหาให้เมียประจำค่ะหน้าที่พี่ติ๋มก็คือกวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าวแค่นั้นนอกนั้นสามีจัดการหมดเลยค่ะเราก็โอ้ยสาธุที่เราเจอคนดีอันนี้เราก็คิดว่าคงเป็นบุญที่เราทำมาแต่ชาติปางก่อนนะเราคิดว่านะคะซึ่งเป็นไงน้องๆที่พี่เล่าให้ฟังอาจจะพูดไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าถึงจะเป็นคลิปที่2ที่พูดแต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะเพราะว่ากลัวพูดภาษาไทยจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่ค่ะซึ่งและอีกอย่างหนึ่งต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะที่กดติดตามแล้วก็บางครั้งที่พี่ติ๋มต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษบ้างก็ต้องขอโทษมากๆนะคะคือว่ามันสะดวกค่ะเพราะว่าคอมพิวเตอร์เราก็ไม่มีคีย์บอร์ดเป็นภาษาไทยเนาะมันก็เป็นแต่ภาษาอังกฤษซึ่งมันก็ง่ายสำหรับพี่ติ๋มมากค่ะเอาละค่ะน้องๆคิดยังไงคะกับเรื่องนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะถ้าชอบถ้าอะไรมีจะติ
ติชมอะไรก็ได้นะคะไม่เราไม่ว่ากันนะคะเอาละค่ะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะสวัสดีค่ะ